ถ้าคุณเคยคิดว่าตลาดน้ำบ้านเราคือที่สุดของตลาดลอยน้ำขอให้ใจเย็นก่อนค่ะเพราะในยุคทองของดัชเมื่อ400ปีก่อนมีตำนานตลาดลอยน้ำยักษ์ที่เขาว่ากันว่าลอยอยู่กลางทะเลสาบจริงๆตลาดลอยน้ำกลางทะเลสาบฟังดูเหมือนหนังไซไฟยุคบาโรกเลยนะครับแล้วมันมีจริงเหรอครับหรือเป็นแค่เรื่องเล่าจากนักเดินเรือเมาเบียร์ เอาอย่าดูถูกเบียร์ดัชสิคะแต่คำตอบของเรื่องนี้น่าสนใจกว่านั้นเพราะมันคือตำนานลูกผสมหรือที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า historical chimera ตำนานที่เกิดจากการผสมหลายเรื่องจริงเข้าด้วยกันเอ้าเหรอครับแล้วไคเมราตัวนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยมีหัวตลาดหางแพกลางเป็นบ้านเอ็นหรือเปล่าใกล้เคียงค่ะตำนานเมืองลอยน้ำโตเนลที่คนเล่ากันน่ะจริงๆแล้วเกิดจาก4เรื่องจริงสุดมหัศจรรย์ของยุคทองดัชแต่ละเรื่องนี่ใหญ่กว่าอลังกว่าและจริงกว่าตำนานซะอีกเริ่มจากแพยักษ์ที่เขาเล่าว่ามีตลาดอยู่บนนั้นเลยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแต่ความจริงมันไม่ใช่ตลาดเลยมันคือสายพานลอยน้ำแห่งศตวรรษที่17ชื่อจริงว่า Hollander Flosse หรือแพไม้ดัชขอทายต้องเป็นแพขนไม้แน่ๆเพราะตอนนั้นดัชกำลังสร้างเรือไม่หยุดเก่งมากค่ะเพราะยุคนั้นเนเธอร์แลนด์แทบไม่มีป่าไม้เลยแต่ต้องสร้างเรือรบเรือค้าและเมืองทั้งเมืองก็เลยต้องนำเข้าไม้ทั้งป่าจากเยอรมนีค่ะพวกเขาเลยผูกซุงจากป่าดำรวมกันเป็นแพยาว300 เมตรยาวกว่าเรือไททานิกแล้วยังมีลูกเรือราว500 คนอยู่กินบนแพนานเป็นเดือนมีทั้งหมูวัวไก่ขนมปังชีสและเบียร์นับหมื่นลิตรนี่มันหมู่บ้านลอยน้ำแบบพกเปล่าไปสร้างประเทศชัดๆเลยครับใช่ค่ะและเมื่อแพเหล่านี้ลอยมาถึงเนเธอร์แลนด์ไม้พวกนั้นก็ถูกนำไปสร้างบ้านสร้างเรือและเมืองอัมสเตอร์ดัมทั้งเมืองนั่นคือเกาะไม้ลอยน้ำของจริงที่ทำให้ตำนานเริ่มต้นค่ะงั้นต่อไปเมืองกลางทะเลสาบที่เขาว่านี่คงหมายถึงอัมสเตอร์ดัมถูกอีกแล้วค่ะแต่ฟังดีๆมันไม่ได้ลอยอยู่บนผิวน้ำแต่อยู่บนป่าเสาเข็มที่ตอกจมอยู่ใต้ดินพื้นเมืองนี้เป็นหนองบึงโคลนนุ่มๆถ้าสร้างอาคารบนดินมันจะจมหายไปในพริบตาทางแก้คือตอกไม้ทั้งต้นเป็นหมื่นต้นจนถึงชั้นทรายแข็งด้านล่างเรียกได้ว่าอัมสเตอร์ดัมทั้งเมืองลอยอยู่บนป่าไม้ใต้ดินที่มนุษย์สร้างขึ้นเมืองทั้งเมืองตั้งอยู่บนเสาไม้นี่มันคือเวอร์ชั่น Minecraft ศตวรรษที่17เลยนะครับ และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพระราชวังหลวงบนจัตุรัสดำที่เคยถูกเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลกเพราะตึกหินหนักมหาศาลนี้ตั้งอยู่บนเสาไม้ 13,659 ต้นจริงๆค่ะพูดถึงอัมสเตอร์ดัมผมเคยเห็นบ้านริมคลองที่มันเอียงแคบเหมือนจะล้มอยู่ตลอดเวลานั่นก็ส่วนหนึ่งของตำนานด้วยแหละครับใช่เลยค่ะแต่มันไม่ใช่ความบังเอิญเป็นนวัตกรรมภาษีของแท้ในศตวรรษที่17เขาเก็บภาษีบ้านตามความกว้างของหน้าบ้านชาวดัตช์ที่ประหยัดมากก็เลยสร้างบ้านให้แคบที่สุดเพื่อจ่ายภาษีน้อยสุดแล้วชดเชยด้วยการสร้างให้สูงและลึกแทนแต่พอแคบบันไดก็ชันจนเรียกว่า killer stairs ขนของไม่ได้เลยต้องติดคานรอก hitchback ไว้บนหลังคาไว้ดึงของขึ้นหน้าต่างแล้วบ้านถึงได้เอ็นออกมาข้างหน้าใช่ไหมครับถูกต้องเขาจงใจออกแบบให้เอ็นเล็กน้อยเพื่อให้ของที่ยกด้วยรอกไม่แกว่งชนหน้าต่างเพราะงั้นบ้านเอ็นเท่ากับอัจฉริยภาพทางภาษีไม่ใช่ความผิดพลาดค่ะแล้วในที่สุดตลาดลอยน้ำในตำนานมีอยู่จริงไหมครับมีค่ะแต่ไม่ใช่แพยักษ์กลางทะเลสาบอย่างที่เล่ากันตลาดลอยน้ำในยุคทองของอัมสเตอร์ดัมคือตลาดเคลื่อนที่9แห่งที่แม่ค้าพ่อค้าพายเรือบัตช์เล็กๆบรรทุกผักผลไม้ปลาฟืนและถ่านไปขายตามคลองโอ้คือระบบ Delivery น้ำแรกของโลกเลยสิครับถูกต้องเลยพวกเขาส่งสินค้าถึงหน้าบ้านริมคลองได้โดยตรงนี่แหละตลาดออนไลน์ยุคก่อน Wi-Fi ระบบนี้ทำให้เมืองทั้งเมืองเคลื่อนไหวได้ด้วยน้ำเหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจแล้วสุดท้ายเมืองลอยน้ำที่เขาว่าล่ะครับมีอยู่จริงไหมครับมีค่ะและสวยเหมือนเทพนิยายเลยชื่อว่ากีทอนที่นี่คือหมู่บ้านไร้ถนนหรือ village without roads การเดินทางหลักคือเรือแบนพันเทอร์ที่ล่องผ่านคลองเชื่อม
ชื่อมกันด้วยสะพานไม้กว่า 170 แห่ง สวยแบบนี้ต้องออกแบบมาแน่ใช่ไหมครับ ไม่เลยค่ะ มันเกิดจากอุบัติเหตุทางอุตสาหกรรม เมื่อ 800 ปีก่อน คนที่มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ไม่ได้มาสร้างหมู่บ้าน แต่มาขุดพีชคือซากพืชในหนองน้ำไว้ใช้เป็นเชื้อเพลิง พอขุดนานเข้า หลุมกลายเป็นคลอง ส่วนแนวดินแคบๆที่เหลือไว้กลายเป็นเกาะ และเกาะพวกนั้นก็มีบ้านสร้างอยู่นั่นแหละเมืองลอยน้ำของจริง ผมขอถามอีกอย่าง คนยุคนั้นเดินทางระหว่างเมืองยังไงครับ มีเรือเมไหม มีค่ะ เรียกว่า t r a c k c o i t เรือโดยสารที่ลากด้วยม้าแล่นบน t r a c k v a r d หรือทางด่วนสายน้ำมันคือระบบขนส่งมวลชนแรกของโลกที่มีตารางเวลาแน่นอนเลยนะ อะไรนะ ศตวรรษที่ 17 มีระบบออนไทม์ก่อนรถไฟอีกเหรอ ใช่ค่ะ เรือจะออกตรงเวลาไม่ว่าจะมีผู้โดยสาร1 คนหรือเต็มลำ และถ้ามีคนมาช้า เขาก็ไม่รอ นี่แหละต้นแบบของตรงเวลาแบบดัตช์ พอฟังทั้งหมด ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมถึงบอกว่าชาวดัตช์ไม่ได้แค่สร้างตลาดลอยน้ำแต่สร้างประเทศลอยน้ำ ใช่เลยค่ะ จากแพยักษ์ที่ลอยมาจากเยอรมนี สู่เมืองอัมสเตอร์ดัมบนป่าเสาเข็ม บ้านเอนหนีภาษี ตลาดลอยน้ำและหมู่บ้านขุดพีชทุกอย่างคือบทพิสูจน์ของชาติที่ไม่หนีน้ำแต่เรียนรู้จะอยู่กับมัน ฟังแล้วผมขอคารวะด้วยเบียร์1 พายเลยครับ นี่มันคืออารยธรรมที่สร้างจากน้ำไม่ใช่แค่รอดจากน้ำ และนั่นแหละค่ะ คือคำจำกัดความของ Zero to No วันนี้ ว่าบางครั้งเรื่องจริงยิ่งใหญ่กว่าตำนานเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to No ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป